แต่งประจำคือที่คลินิกนะครับฝากแฟชั่นเซ็ตนะครับก็เป็นการถ่ายแฟชั่นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับกับนางแบบ4ท่านกับนิตยสารวอลลุ่มให้แฟนๆได้ช่วยติดตาม